เพลงนี้เป็นเพลงที่ไม่ค่อยได้เล่นนะครับแต่ว่าเป็นเพลงโปรดของเจ๊เขานะครับเพลงนี้ชื่อว่าสัตว์ประหลาดครับผมโทษผมเล่นผิดนะตื่นเต้นเห็นสุกไก่ต้องทำยังไงบอกที่ได้ไม่ให้ฉันโชคดีพอเพราะฉัน